สโตริอุสรัฐมนตรีกลาโหมเยอรมนีกล่าวให้สัมภาษณ์กับสื่อที่ฐานทัพเรือในเมืองเวลลิงแฮมฮาเฟนทางเหนือของประเทศก่อนที่จะปล่อยเรือรบออกจากท่าเรือว่าความตึงเครียดในดินแดนพิพาททะเลจีนใต้ก่อให้เกิดแรงกดดันต่อเสรีภาพการแล่นเรือและการเดินเรืออย่างเสรีในเส้นทางการค้าแห่งนี้ทั้งนี้ราว 40% ของกระแสการค้าต่างประเทศของยุโรปเป็นการลำเลียงผ่านเส้นทางนี้และหากมองอีกด้านหนึ่งในแง่ที่ไม่ปรากฏตัวในอินโดแปซิฟิกเพื่อสนับสนุนกฎระเบียบสากลที่อยู่บนพื้นฐานของกติกามันไม่ใช่ทางเลือกสำหรับเยอรมนีปักกิ่งกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่ทั้งหมดของทะเลจีนใต้แม้ศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศพิพากษาว่าปักกิ่งไม่มีพื้นฐานทางกฎหมายรองรับคำกล่าวอ้างเหล่านั้นขณะเดียวกันจีนยังกล่าวอ้างด้วยว่าไต้หวันซึ่งปกครองตนเองตามระบบประชาธิปไตยเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนแม้ไทเปปฏิเสธอย่างแข็งกร้าวเรือสนับสนุนแฟรงก์เฟิร์ตแอมเมนเดินทางออกจากฐานทัพเรือส่วนเรือฟริเกตบาเดนเวิร์ธเทมแบกแล่นออกจากอ่าวโรตาของสเปนโดยที่ทั้งสองลำจะล่องมาบรรจบกันจากนั้นก็จะออกเดินทางต่อไปยังเมืองเฮลิแฟกซ์ของแคนาดาและมุ่งหน้าสู่อินโดแปซิฟิกเป็นลำดับถัดไปเรือทั้งสองลำจะล่องผ่านทะเลจีนใต้ด้วยแต่ไม่เป็นที่ชัดเจนว่าจะแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันเหมือนกับที่สหรัฐทำหรือไม่เป็นความเคลื่อนไหวที่แน่นอนว่าจะสร้างความไม่พอใจแก่จีนคู่หูการค้ารายใหญ่ที่สุดของเยอรมนีแต่พริสโตริอุสกล่าวว่ามันก็คือทางเลือกหนึ่งเนื่องจากเรือของกองทัพเรือพันธมิตรหลายลำก็แล่นผ่านช่องแคบไต้หวันแต่เราก็ยังไม่มีการตัดสินใจในเรื่องนี้เมื่อปี 2021 เรือรบลำหนึ่งของเยอรมนีแล่นเข้าสู่ทะเลจีนใต้เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 20 ปีเขาร่วมกับชาติตะวันตกอื่นๆในการยกระดับปรากฏตัวทางทหารในภูมิภาคแห่งนี้ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับอิทธิพลด้านเขตแดนของจีนขณะเดียวกันออสเตรเลียก็ได้กล่าวหาเครื่องบินขับไล่ลำหนึ่งของจีนยิงพลุแฟร์ขวางเส้นทางการบินของเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งของกองทัพเรือบริเวณหน้าน้ำสากลในทะเลเหลืองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำให้นายกรัฐมนตรีแอนโทนี อัลบาเนซีโวยวายว่าเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้กระทรวงกลาโหมออสเตรเลียเผยว่าเฮลิคอปเตอร์ Seahawk MH-60R ของแคนเบอร์ราอยู่ระหว่างการลาดตระเวนภายใต้มาตรการคว่ำบาตรของสหประชาชาติที่กำหนดเล่นงานเกาหลีเหนือพร้อมกับระบุว่าการกระทำดังกล่าวทำให้ชีวิตลูกเรือตกอยู่ในความเสี่ยงริชาร์ด มาเลสรัฐมนตรีกลาโหมออสเตรเลียกล่าวว่ามันคือการบินโฉบที่ไม่ปลอดภัยที่ก่อความเสี่ยงต่ออากาศยานและบุคลากรของเราเครื่องบินรบของจีนปล่อยพลุแฟร์ผ่านหน้าเฮลิคอปเตอร์ซึ่งห่างออกไปราว 300 เมตรและอยู่เหนือเฮลิคอปเตอร์ประมาณ 60 เมตรเท่านั้นเหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีรายงานความเสียหายหรือได้รับบาดเจ็บใดๆแต่พลุแฟร์อาจทำให้เฮลิคอปเตอร์หม่งโลกได้หากมันพุ่งเข้าใส่และก่อให้ความเสียหายแก่ใบพัดหรือเข้าไปติดในเครื่องยนต์เหตุการณ์นี้ถือเป็นกรณีล่าสุดของเหตุเผชิญหน้ากันมากขึ้นเรื่อยๆในหน้าน้ำสากลระหว่างกองทัพจีนกับประเทศอื่นๆและเกิดขึ้นในขณะที่แคนเบอร์ราและปักกิ่งกำลังหาทางสารสัมพันธ์กันใหม่หลังติดลมในข้อพิพาททางการค้าและความสัมพันธ์อันตึงเครียดมานานหลายปีลินเจี้ยนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนกล่าวว่าจีนปกป้องการกระทำดังกล่าวของเครื่องบินรบและปฏิเสธคำกล่าวอ้างของออสเตรเลียที่ว่าการสกัดกั้นดังกล่าวนั้นไม่มีความปลอดภัยจีนยังชี้ว่าภายใต้หน้ากากที่แกล้งนำเอามติของ UN มาบังหน้าเรือรบและเครื่องบินของออสเตรเลียจงใจมุ่งหน้าเข้าหาน่านฟ้าของจีนเพื่อยั่วยุทำให้ความมั่นคงทางทะเลและทางอากาศของจีนตกอยู่ในอันตรายกองทัพจีนใช้มาตรการที่จำเป็นปฏิบัติการนั้นโดยชอบธรรมตามกฎหมายประนีประนอมและมีความเป็นมืออาชีพและปลอดภัยถ้อยแถลงจากกระทรวงกลาโหมออสเตรเลียระบุว่าเฮลิคอปเตอร์ของออสเตรเลียปฏิบัติการจากเรือพิฆาต HMAS Hobart ในน่านน้ำสากลของทะเลเหลืองซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจอาร์กอสซึ่งออสเตรเลียสนับสนุนความพยายามของหลายชาติในการเฝ้าจับตาความเคลื่อนไหวเกาหลีเหนือไม่ให้ฝ่าฝืนมติคว่ำบาตรของสหประชาชาติอัลบาเนซีเรียกการกระทำของจีนว่าเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะยอมรับได้โดยสิ้นเชิงระหว่างให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งในวันอังคารพวกเขาอยู่ในน่านน้ำสากลน่านฟ้าสากลและกำลังทำงานเพื่อรับประกันการบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรที่โลกกำหนดเล่นงานเกาหลีเหนือผ่านสหประชาชาติสืบเนื่องจากพฤติกรรมที่ขาดความยั้งคิดและปรับเปลี่ยนได้ยากของเปียงยางก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุคล้ายๆกันในการเผชิญหน้าระหว่างเครื่องบินขับไล่ของจีนกับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพออสเตรเลียเหนือทะเลจีนใต้เมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมซึ่งหนนั้นเครื่องบินขับไล่ของปักกิ่งก็ปล่อยพลุไฟขวางเส้นทางของเฮลิคอปเตอร์เช่นกัน
นอกจากนี้แล้วยังเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่เสี่ยงก่อเกิดอันตรายระหว่างออสเตรเลียและจีนหลายต่อหลายครั้งในนั้นรวมถึงการเผชิญหน้ากันในน่านน้ำใกล้ญี่ปุ่นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วโดยในเดือนมิถุนายนปี 2022 เครื่องบินขับไล่ลำหนึ่งของจีนก็ปล่อยพลุแฟร์เข้าไปในเครื่องยนต์ตัวหนึ่งของเครื่องบิน P-8A ของออสเตรเลียในน่านน้ำสากลเหนือทะเลจีนใต้หลังจากที่ก่อนหน้านั้นในปีเดียวกันออสเตรเลียกล่าวหาว่าเรือรบของจีนใช้เลเซอร์ส่องเข้าหาเครื่องบิน P-8A ของออสเตรเลียในน่านน้ำทางเหนือของออสเตรเลียทั้งนี้จีนยืนยันว่าไม่ได้ทำผิดอะไรจากเหตุการณ์ทั้งหมดโดยบอกว่ากองกำลังของพวกเขาปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศในระหว่างที่กำลังปกป้องผลประโยชน์ของประเทศมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ